โบราณว่าไว้ห้ามร้องเพลงในครัวเดี๋ยวจะได้สามีแก่คุณเป็นนักฝันหรือเป็นนักลงมือทำคะแน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ก็อยากจะตอบว่าเราเป็นทั้งสองอย่างแต่ในความเป็นจริงหลายครั้งเรามักจะหลงไหลไปกับความหอมหวานของภาพฝันในอนาคตจนเผลอละเลยงานหนักที่อยู่ตรงหน้าในปัจจุบันเรามัวแต่ฝันถึงยอดเขาที่งดงามจนลืมมองก้อนหินที่อาจจะทำให้เราสะดุดล้มอยู่ตรงปลายทางมีคำสอนของคนโบราณที่ดูเหมือนจะเป็นเพียงคำหยอกล้อขำขันที่ผู้ใหญ่มักจะใช้แซวเด็กสาวนั่นคือห้ามร้องเพลงในครัวเดี๋ยวจะได้สามีแก่หรือในบางท้องถิ่นก็อาจจะหมายถึงภรรยาแก่ซึ่งดูเผินๆแล้วไม่น่าจะมีแก่นสารอะไรที่ลึกซึ้งแต่ถ้าหากเราลองมองห้องครัวว่าเป็นดั่งสถานที่แห่งการสร้างสรรค์มองการร้องเพลงว่าเป็นดั่งการปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับความฝันและมองสามีหรือภรรยาแก่ว่าเป็นดั่งผลลัพธ์ที่เก่าเก็บและไม่สมบูรณ์บางทีคำสอนขี้เล่นบทนี้อาจจะเป็นปรัชญาการทำงานที่สำคัญที่สุดบทหนึ่งเลยก็เป็นได้วันนี้โบราณว่าไว้จะพาทุกท่านไปรู้จักกับเพลินดีไซเนอร์สาวผู้เปี่ยมด้วยวิสัยทัศน์เธอคือนักร้องผู้มีบทเพลงแห่งอนาคตอันงดงามอยู่ในหัวแต่เธอกลับเกลียดการทำงานในห้องครัวซึ่งเป็นดั่งหัวใจของการผลิตจนกระทั่งบทเพลงของเธอเกือบจะกลายเป็นเพียงเสียงคร่ำครวญและผลลัพธ์ที่เธอได้มาก็เกือบจะแก่เกินแกงจนกระทั่งคุณย่าของเธอได้สอนให้เธอเรียนรู้ที่จะวางไมโครโฟนลงชั่วคราวแล้วหันมาจับตะหลิวอย่างมีสติชื่อเพลินของเธอนั้นช่างเหมาะเจาะกับตัวตนของเธออย่างยิ่งเพราะเพลินมักจะเพลิดเพลินไปกับการจินตนาการถึงโลกแห่งอนาคตอยู่เสมอเธอคือผู้ก่อตั้งแบรนด์เสื้อผ้าสตาร์ทอัพที่กำลังเป็นที่จับตามองในฐานะดีไซเนอร์และครีเอทีฟไดเรคเตอร์เพลินคืออัจฉริยะเธอสามารถมองเห็นเทรนด์แฟชั่นล่วงหน้าได้เป็นปีๆมูดบอร์ดของเธอสวยงามราวกับบทกวีและไอเดียการตลาดของเธอก็ล้ำยุคจนใครๆก็ตามไม่ทันแต่เพลินมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งเธอคือนักร้องผู้หลงไหลในเสียงเพลงของตัวเองแต่กลับเกลียดชังห้องครัวที่ดังและเต็มไปด้วยควันห้องครัวในที่นี้ก็คือแผนกฝ่ายผลิตและควบคุมคุณภาพของบริษัทเธอเองสำหรับเพลินงานในส่วนนี้ช่างน่าเบื่อและซ้ำซากการติดต่อประสานงานกับโรงงานการจัดหาวัตถุดิบการตรวจสอบคุณภาพตะขิบผ้ามันคือโลกของรายละเอียดหยุมหยิมที่เธอไม่เคยอยากจะย่างกรายเข้าไปเกี่ยวข้องและในขณะที่ทีมงานในห้องครัวของเธอกำลังหัวหมุนอยู่กับปัญหาการผลิตที่ล่าช้าคุณภาพผ้าที่ไม่ได้มาตรฐานและต้นทุนที่บานปลายเพลินกำลังทำอะไรอยู่เธอกำลังร้องเพลงเธอใช้เวลาไป3 วันเต็มในการออกแบบคอลเลกชันสำหรับปีหน้าทั้งที่คอลเลกชันของซีซั่นนี้ยังผลิตไม่เสร็จถึงครึ่งเธอใช้เวลาไปทั้งสัปดาห์ในการวางแผนจัดงานเปิดตัวที่หรูหราอลังการในขณะที่ทีมฝ่ายผลิตกำลังโทรมาแจ้งว่าผ้าล็อตสำคัญถูกส่งมาผิดสีเวลาประชุมทีมแทนที่จะช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นตรงหน้าเธอกลับเอาแต่พูดถึงวิสัยทัศน์อันยิ่งใหญ่อีก5 ปีแบรนด์ของเราจะไปถึงระดับโลกจนลูกทีมที่กำลังหมดไฟยิ่งรู้สึกว่าเจ้านายของตัวเองช่างอยู่ห่างไกลจากความเป็นจริงเหลือเกินเธอกำลังจะได้สามีแก่โดยไม่รู้ตัวและสามีคนนั้นก็คือคอลเลกชันเสื้อผ้าชุดแรกที่เธอทุ่มเททั้งชีวิตให้กับมันเพราะในขณะที่เธอเพลินไปกับการร้องเพลงอาหารในครัวก็เริ่มไหม้การผลิตที่ล่าช้าทำให้กว่าเสื้อผ้าจะเสร็จสมบูรณ์เทรนด์แฟชั่นที่เธอเคยคาดการไว้อย่างแม่นยำก็กลายเป็นของเก่าไปซะแล้วคุณภาพของสินค้าที่ไม่คงเส้นคงวาเพราะขาดการเอาใจใส่จากหัวเรือใหญ่ก็ทำให้ผลลัพธ์ที่ออกมาดูแก่เกินวัยดูไม่สดใหม่และสมบูรณ์อย่างที่ควรจะเป็นเธอคือศิลปินผู้มีบทเพลงที่ไพเราะที่สุดแต่กำลังจะไม่มีเวทีให้แสดงเพราะเวทีนั้นได้พังทลายลงเสียก่อนจากการที่เธอละเลยที่จะตอกตะปูด้วยตัวเองเส้นตายของการเปิดตัวคอลเลกชันใกล้เข้ามาแต่สินค้าที่พร้อมขายกลับมีไม่ถึงครึ่งแถมยังมีปัญหาเรื่องคุณภาพที่แก้ไม่ตกนักลงทุนเริ่มส่งสัญญาณไม่พอใจและที่สำคัญที่สุดเพ
ลินเริ่มเห็นแบรนด์คู่แข่งโปรยคอลเลกชันที่มีแนวทางคล้ายกับเธอออกสู่ตลาดไปก่อนแล้วสามีแก่ที่เธอหวาดกลัวกำลังจะกลายเป็นความจริงด้วยความจนตรอกและสิ้นหวังเพลินจึงตัดสินใจเดินทางกลับบ้านไปหาคุณย่าพิมพาที่พึ่งสุดท้ายของเธอคุณย่าพิมพาในวัย80 กว่าเคยเป็นเจ้าของห้องเสื้อพิมพาร้านตัดเสื้อผ้าชั้นสูงที่โด่งดังที่สุดในยุคสมัยของท่านลูกค้าของท่านมีตั้งแต่คุณหญิงคุณนายไปจนถึงเชื้อพระวงศ์คุณย่าคือตำนานที่ยังมีลมหายใจคือปรมาจารย์ในห้องครัวที่เพลินไม่เคยเห็นคุณค่ามาก่อนเพลินบุกไปหาคุณย่าที่บ้านทรงไทยอันร่มรื่นพร้อมกับกระเป๋าเดินทางที่เต็มไปด้วยตัวอย่างเสื้อผ้าที่มีปัญหาและเอกสารแผนธุรกิจที่กำลังจะล้มเหลวเธอหวังว่าคุณย่าจะมอบกลยุทธ์ทางธุรกิจที่เฉียบคมหรือมอบเงินทุนก้อนโตให้เธอแต่คุณย่าพิมพากลับไม่ได้ทำเช่นนั้นหลังจากที่ฟังเรื่องราวทั้งหมดจบลงอย่างสงบท่านเพียงแต่ยิ้มและพูดว่าย่าหิวแล้วปะเข้าครัวไปทำมัสมั่นไก่ให้ย่ากินหน่อยสิย่าอยากจะดูว่าหลานสาวย่าจะทำกับข้าวอร่อยเหมือนตอนเด็กๆอยู่ไหมเพลินรู้สึกสับสนแต่ก็ไม่กล้าขัดใจคุณย่าเธอเดินตามท่านเข้าไปในครัวไทยขนาดใหญ่ที่ดูขลังและเปี่ยมมนต์เสน่ห์ขณะที่กำลังลงมือทำอาหารจิตใจของเพลินก็ยังคงว้าวุ่นอยู่กับเรื่องงานเธอหั่นเนื้อไก่ไปแต่ในหัวกลับคิดถึงเรื่องแผนการตลาดเธอผัดเครื่องแกงแต่ใจกลับลอยไปถึงเรื่องการจัดงานเปิดตัวจนเกือบจะทำหัวกะทิในหม้อไหม้เพลินเสียงของคุณย่าดังขึ้นอย่างนุ่มนวลแต่เด็ดขาดตอนที่มือจับตะหลิวใจก็ต้องอยู่ที่ปลายตะหลิวตอนที่ไฟอยู่หน้าเตาสติก็ต้องอยู่กับไฟอย่าเอางานอื่นเข้ามาปนในครัวท่านเดินมาหยิบตะหลิวไปจากมือของเพลินอย่างแผ่วเบาแล้วมองหน้าหลานสาวด้วยแววตาที่เอ็นดูและคมขบขันคนโบราณท่านถึงได้สอนไว้ว่าห้ามร้องเพลงในครัวไม่ใช่เพราะกลัวว่าจะได้ผัวแก่หรอกนะแต่กลัวว่ากับข้าวจะไหม้ต่างหากล่ะลูกคำสอนพวกนี้มันก็แค่เรื่องตลกไม่ใช่หรือคะคุณย่าเพลินแย้มเบาๆคุณย่าพิมพาสายหน้าสำหรับคนที่ไม่เข้าใจมันก็คือเรื่องตลกแต่สำหรับคนที่ทำครัวจริงๆมันคือสัจธรรมที่ลึกซึ้งที่สุดในสมัยก่อนครัวมันอันตรายนะลูกเราใช้เตาถ่านใช้ฟืนมีทั้งของร้อนมีทั้งของมีคมการร้องเพลงหรือการปล่อยใจให้ล่องลอยเพลิดเพลินน่ะมันคือการขาดสติคือบ่อเกิดของอุบัติเหตุข้าวของเสียหายหรือแม้แต่กระทั่งไฟไหม้บ้านคำว่าเดี๋ยวได้สามีแก่มันเป็นแค่อุบายที่น่ารักที่จะทำให้เด็กสาวจดจำคำสอนเรื่องสติและความจดจ่อได้ขึ้นใจเพราะไม่มีเด็กสาวคนไหนอยากได้สามีแก่หรอกใช่ไหมล่ะคุณย่าตักแกงมัสมั่นขึ้นมาชิมก่อนจะหันมาพูดกับเพลินต่อแล้วคำสอนนี้มันก็ใช้ได้กับทุกครัวในโลกนี้นะไม่ใช่แค่ครัวทำกับข้าวห้องครัวที่แท้จริงก็คือสถานที่ที่งานที่สำคัญและเป็นพื้นฐานที่สุดกำลังถูกทำขึ้นสำหรับนักเรียนมันคือห้องอ่านหนังสือสำหรับนักกีฬามันคือสนามซ้อมและสำหรับดีไซเนอร์อย่างหลานเองมันก็คือโรงงานคือแผนกฝ่ายผลิตนี่แหละส่วนการร้องเพลงนะมันก็คือวิสัยทัศน์คือความฝันคือภาพอนาคตอันสวยงามที่หลานมีซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะไม่ใช่ไม่ดีแต่ถ้าหลานเอาแต่ร้องเพลงอยู่ตลอดเวลาโดยที่ไม่เคยหันมาดูหม้อแกงที่ตั้งอยู่บนเตาเลยต่อให้เพลงของหลานจะไพเราะแค่ไหนสุดท้ายแขกเรือก็จะไม่ได้กินอะไรนอกจากแกงที่ไหม้จนขมแล้วคุณย่าก็เริ่มเล่าเรื่องราวในสมัยที่ท่านยังรุ่งเรืองสมัยที่ย่ายังทำห้องเสื้ออยู่ย่ามีคู่แข่งอยู่คนหนึ่งชื่อว่าคุณวิไลวรรณคุณวิไลวรรณเป็นดีไซเนอร์ที่เก่งมากหัวสมัยใหม่ไอเดียของแกจะล้ำยุคอยู่เสมอแกเป็นนักร้องตัวยงเลยล่ะเวลาเจอกันทีไรแกก็จะเล่าให้ย่าฟังถึงเทรนด์แฟชั่นของโลกในอีก5 ปีข้างหน้าถึงชนิดของผ้าแบบใหม่ที่ยังไม่มีใครเคยใช้เพลงของแกน่าฟังมากจนย่าเกือบจะแพ้ไปแล้วส่วนย่านำเสนอแบบที่เรียบง่ายกว่าแต่ย่าร้องเพลงไม่เก่งเท่านางหรอกนะย่าก็เลยเอาแต่พูดถึงเรื่องวัตถุดิบย่าเล่าให้ฟังถึงความพิเศษของผ้าไหมที่ย่าสั่งทอถึงความประณีตของลูกไม้ที่สั่งมาจากฝรั่งเศสและถึงฝีมือของช่างปักที่เก่งที่สุดของย่าสุดท้ายเจ้าสาวก็เลือกคุณวิไลวรรณ
เพราะเพลงของแกไพเราะกว่าแต่แล้วสิ่งที่ย่าคาดไว้ก็เกิดขึ้นในวันงานชุดวิวาของคุณวิไลวรรณน่ะสวยงามราวกับฝันจริงๆแต่เป็นฝันที่เปราะบางเพราะอาหารมันไม่ได้ถูกปรุงอย่างใส่ใจตะเข็บถูกเย็บอย่างลวกๆและโครงสร้างของชุดก็ไม่แข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักของผ้าได้พอเจ้าสาวเต้นรำไปได้ไม่ถึงชั่วโมงซิปกอดแตกลูกไม้ก็หลุดลุ่ยมันเป็นฝันร้ายกลางงานวิวาเลยโชคดีที่คุณแม่ของเจ้าสาวแอบสำหรณ์ไม่ดีเลยแอบมาจ้างย่าทำชุดสำรองเตรียมไว้ให้ด้วยคืนนั้นเจ้าสาวต้องเปลี่ยนมาใส่ชุดของย่าซึ่งแม้จะไม่อลังการเท่าแต่มันก็ถูกตัดเย็บขึ้นมาจากห้องครัวที่ใส่ใจที่สุดมันจึงแข็งแรงสง่างามและทำให้เธอเต้นรำได้อย่างมีความสุขไปจนจบงานคุณย่าพิมพาสรุปว่าวันนั้นทุกคนก็ได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญว่าเพลงที่ไพเราะที่สุดในโลกก็ไม่มีค่าอะไรเลยถ้าหากอาหารที่เสิร์ฟนั้นมันไหม้จนกินไม่ได้คุณวิไลวรรณได้สามีแก่คือผลงานที่แก่และพังก่อนเวลาอันควรเพราะแกมัวแต่ร้องเพลงจนลืมแล้วเพลินจะทำยังไงดีคะคุณย่าเพลินถามด้วยแววตาที่สิ้นหวังเพลงของเพลินมันกลายเป็นเพลงเศร้าไปแล้วคุณย่าพิมพายิ้มอย่างอ่อนโยนหลานไม่ได้ขาดพรสวรรค์ในการร้องเพลงแต่หลานแค่ต้องเรียนรู้ที่จะทำครัวให้เป็นด้วยย่ามีกฎ3 ข้อของห้องครัวมาให้ซึ่งเป็นกฎที่ย่าใช้มาตลอดชีวิตการทำงานข้อที่ 1กำหนดเวลาเข้าครัวในแต่ละสัปดาห์หลานต้องกำหนดเวลาเข้าครัวที่ชัดเจนและห้ามใครรบกวนอาจจะเป็นทุกเช้าวันอังคารและวันพฤหัสในช่วงเวลานี้หลานห้ามร้องเพลงเด็ดขาดห้ามออกแบบห้ามคิดเรื่องการตลาดหน้าที่ของหลานคือการอยู่ในครัวคือการประชุมกับฝ่ายผลิตคือการลงไปตรวจคุณภาพสินค้าที่โรงงานคือการแก้ปัญหาที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้นข้อที่ 2สวมบทบาทเป็นลูกมือในช่วงเวลาเข้าครัวหลานต้องถอดหมวกของ CEO นักฝันออกแล้วสวมหมวกของลูกมือแทนหน้าที่ของหลานไม่ใช่การสั่งแต่คือการฟังว่าทีมฝ่ายผลิตเขาเจอปัญหาอะไรฟังว่าช่างเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรแล้วก็ลงมือช่วยเขาแก้ปัญหานั้นเป็นส่วนหนึ่งของครัวไม่ใช่เป็นแขกผู้มาเยี่ยมชมข้อที่ 3ชิมก่อนเสิร์ฟก่อนที่สินค้าชิ้นไหนจะถูกส่งออกจากโรงงานหลานต้องเป็นคนชิมหรือตรวจสอบคุณภาพมันด้วยตัวเองทุกครั้งไม่ใช่แค่ดูว่ามันสวยไหมแต่ต้องดูว่ารสชาติมันดีไหมตะเข็บแข็งแรงไหมเนื้อผ้าดีจริงไหมนี่คือการกระทำของแม่ครัวที่ใส่ใจที่จะต้องแน่ใจว่าอาหารทุกจานมีรสชาติที่ดีที่สุดก่อนที่จะนำไปเสิร์ฟให้แขกกฎ3 ข้อของคุณย่าคือการสร้างสมดุลระหว่างการร้องเพลงและการทำครัวระหว่างวิสัยทัศน์และการลงมือทำเพลินกลับกรุงเทพมาพร้อมกับกฎ3 ข้อของคุณย่าและหัวใจที่ถ่อมตนลงกว่าเดิมสิ่งแรกที่เธอทำคือการเรียกประชุมทีมทั้งหมดแล้วประกาศเลื่อนการเปิดตัวคอลเลกชันออกไปอย่างไม่มีกำหนดมันคือการตัดสินใจที่เจ็บปวดและสิ้นเปลืองเงินมหาศาลแต่เธอก็รู้ว่ามันจำเป็นจากนั้นเธอก็เริ่มบังคับใช้กฎ3 ข้อของห้องครัวกับตัวเองอย่างเคร่งครัดทุกเช้าวันอังคารและพฤหัสบดีเธอจะหายตัวไปจากห้องทำงานที่สวยหรูแล้วไปใช้เวลาทั้งวันที่โรงงานในตอนแรกทีมงานฝ่ายผลิตต่างก็เกรงและไม่คุ้นชินแต่เมื่อพวกเขาเห็นว่าเธอไม่ได้มาเพื่อสั่งแต่มาเพื่อฟังและช่วยกำแพงน้ำแข็งก็ค่อยๆทลายลงเพลินได้ค้นพบปัญหาคอขวดในกระบวนการผลิตมากมายที่เธอไม่เคยรู้มาก่อนเพราะเธอไม่เคยลงมาอยู่ในครัวเธอได้เรียนรู้ที่จะเคารพในงานฝีมือของช่างเย็บผ้าและได้เข้าใจถึงความยากลำบากของทีมจัดหาวัตถุดิบ3 เดือนผ่านไปคอลเลกชันที่เคยแก่และเต็มไปด้วยปัญหาก็ได้ถูกปรุงขึ้นมาใหม่ด้วยความใส่ใจในทุกรายละเอียดวันเปิดตัวคอลเลกชันที่ถูกเลื่อนออกไปไม่ได้หรูหราอลังการเหมือนที่เธอเคยร้องเพลงเอาไว้แต่เป็นงานเล็กๆที่อบอุ่นที่ซึ่งเธอได้เชิญทีมช่างฝีมือจากโรงงานมายืนอยู่ข้างๆเธอด้วยและเมื่อเสื้อผ้าล็อตแรกถูกวางจำหน่ายมันไม่ได้กลายเป็นกระแสไวรัลในชั่วข้ามคืนแต่มันค่อยๆสร้างชื่อเสียงขึ้นมาจากการบอกต่อในเรื่องของคุณภาพที่ไร้ที่ติเพลินยังคงเป็นนักร้องผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกลแต่ตอนนี้
เธอก็ได้กลายเป็นแม่ครัวผู้ไม่เคยปล่อยให้อาหารของเธอไหม้ด้วยเช่นกันเธอได้เรียนรู้แล้วว่าบทเพลงที่ไพเราะที่สุดคือบทเพลงที่ถูกขับขานขึ้นมาหลังจากที่ทุกคนได้ลิ้มรสอาหารอันโอชะที่ถูกปรุงขึ้นจากหัวใจแล้วเท่านั้นห้ามร้องเพลงในครัวคือคำสอนที่เตือนสติให้เราสร้างสมดุลระหว่างความฝันและความเป็นจริงวิสัยทัศน์อันกว้างไกลนั้นเป็นสิ่งสำคัญมันคือบทเพลงที่คอยนำทางและให้กำลังใจเราแต่หากปราศจากการลงมือทำอย่างมีสติจดจ่อในห้องครัวแห่งปัจจุบันแล้วบทเพลงนั้นก็จะไม่มีวันกลายเป็นอาหารที่จับต้องได้เลยเรื่องราวของเพลินสอนให้เรารู้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงและยั่งยืนนั้นไม่ได้เกิดจากไอเดียที่เลิศลอยเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากการใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เป็นรากฐานของงานทั้งหมดอย่าปล่อยให้ตัวเองเพลิดเพลินไปกับการร้องเพลงถึงอนาคตจนลืมใส่ใจเตาไฟที่อยู่ตรงหน้าลองถามตัวเองดูนะคะว่าในขณะที่คุณกำลังไล่ตามความฝันอันยิ่งใหญ่อยู่นี้คุณได้แวะเวียนเข้าไปตรวจตราห้องครัวของคุณบ้างแล้วหรือยังคุณได้ลงมือชิมอาหารของคุณด้วยตัวเองบ้างไหมเพราะท้ายที่สุดแล้วคนที่จะตัดสินคุณค่าในตัวเราไม่ใช่นักร้องที่มีเพลงเพราะแต่คือแม่ครัวที่ทำอาหารอร่อยต่างหากสำหรับวันนี้โบราณว่าไว้ต้องขอลาไปก่อนถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเรื่องราวให้กับคนที่คุณรักเพื่อส่งต่อปัญญานำทางชีวิตสวัสดีค่ะ